สวัสดีครับ YouTube Channel D Big Bike นะครับหรือร้านดีเจริญยนต์ซื้อขายแลกเป็นรถ Big Bike มือ 2เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามารีวิวเจ้าคันนี้ไม่ใช่คันนี้นะแต่เป็นคันสีแดงๆข้างหลังนี้ Kawasaki Z250SL นะครับพอดี R6 มันจอดเกะกะไปนิดนึงเลยเข็นออกไปหน่อยวันนี้พามาชมคันนี้นะครับจริงๆเมื่อคลิปก่อนล่าสุดดีกว่าก่อนหน้านั้นมีการเอารีวิวรวมๆนะครับเอาตัวคัส New Entry หรือว่าคัสเริ่มต้นในคัส 300cc หรือ 250 เนี่ยออกมาพูดคุยแบบรวนๆแบบเร็วๆนะครับซึ่งหลายคนเป็นเข้ามาบอกอยากดูคันนี้จริงๆ 250SL ผมเลยมานั่งดูผมยังไม่เคยทำ 250SL ให้ทุกคนดูเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสจัดคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งแบบรายละเอียดของตัวรถอีกทีนะครับ Kawasaki Z250SL เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่ออกมาถือว่าใหม่ไหมก็ใหม่กว่าในที่นี้คืออะไรหลายคนจะได้ยินคำว่า Kawasaki Z250 ที่ไม่มีคำว่า SL กับ Kawasaki Z300 นะครับที่ปัจจุบันยังมีขายอยู่หน้าโชว์รูมและปลายปีนี้อาจจะได้เห็น Kawasaki Z400 นะครับอันนี้รอติดตามข่าวกันอีกทีหนึ่งแต่มาแน่นอนสำหรับ Z400 โอเคแต่เรามาดูในตระกูล SL ดีกว่า SL จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวที่มาคู่ขนานระหว่าง Z250 แล้วก็มี Z250SL นะครับจริงๆมันจะมี Z250 มาก่อนแล้วก็จาก Z250 เปลี่ยนเป็น Z300แล้วพอในซีรีส์ของ Z300 เนี่ยมันมีอีกลายหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือตัว SL ซึ่งเจ้าคันข้างหน้านี่คือ Z250SL นะครับมันเดินลายคู่มาพร้อมกับ Z300 แหละเพียงแต่หลายคนจะมีโจทย์นะครับเคยพูดในคลิปที่แล้วว่าระหว่างเล่น Z250 ที่ไม่มีคำว่า SL กับคำว่า SL ตัวไหนที่มีออปชันที่น่าเล่นกว่านะครับเดี๋ยวผมมาพูดในรายละเอียดในคลิปนี้ให้ฟังกันอีกทีนะครับ 250SL เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวซีรีส์ที่เป็นตัวเล็กลงมามากกว่าตระกูล Z300 อีกบางคนก็เรียกว่ามันเป็น Big Bike Class เริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ผมขอเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันเพราะเดี๋ยวจะมีคนมาแซวใต้คอมเมนต์นะครับว่า250ไม่ใช่ Big Bike นะอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เอานะโลกที่เราอยู่หรือประเทศที่เราอยู่แล้วกันนะประเทศไทยยังไม่มีนิยามคำว่า Big Bike ตามภาษาของกฎหมายนะครับ Big Bike ในที่นี้คือเราเรียกกันเองหมดแหละถามว่าคำว่ากฎหมายนี่คืออะไรถ้าเกิดใครที่ขับ Big Bike อยู่ผมเคยพูดในหลายคลิปแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 200cc หรือเครื่อง 125cc หรือว่าจะเครื่อง 1000cc 200 แรงม้านิยามของคำว่าจักรยานยนต์นะครับมันคือจักรยานยนต์หมดไม่มีแบ่งประเภทคำว่า Big Bike ง่ายๆคือเสียภาษีประจำปีคือ100 บาททุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะ 200cc หรือ 1000cc เพราะฉะนั้นอย่ามานั่งเถียงกันตามภาษากฎหมายแต่โอเคในเรื่องของความรู้สึกตลอดที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นคุ้นเคยกับตลาดรถสูบเดียว 125cc 100cc แต่พอช่วงปีประมาณ 2012-2013 ครับสังเกตว่าศูนย์บ้านเราเนี่ยเริ่มทำตลาดกับมอเตอร์ไซค์ที่มีซีซีเยอะขึ้นกว่า 125cc สูบเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในความรู้สึกของคนไทยไม่ต้องคนไทยในความรู้สึกของผมแล้วกันรู้สึกว่าโอเคถ้าเป็นรถ 100cc อาจจะเรียกว่ารถเล็กรถตลาดบ้านเรานะครับแต่พอมันเป็นตัว 250cc ขึ้นมาหน้าตาแปลกขึ้นมาหน่อยอาจจะเรียกว่าบิ๊กไบค์ก็ได้แต่โอเคในทางกฎหมายมันก็เรียกมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์หมดนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปเถียงกันยังไงก็ไม่มีวันชนะนะครับมาดูกันต่อนะครับในตัว Z250SL เนี่ยโอเคเหมือนจะเป็นรถเล็กเหมือนจะเป็นบิ๊กไบค์แต่ถามว่ามันก็มีกลิ่นอายของคำว่าบิ๊กไบค์หลายอย่างขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่มันก็ไม่ได้เล็กเหมือนพวกรถ100 กว่าซีซีนะครับอย่างที่ผมบอกลองเข้าไม่ดูเลยแล้วกันถ้าติดตามกันเนี่ยจะเห็นเลยว่ารถหลายคันที่ผมคล่อมเนี่ยในช่องผมเนี่ยมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับแต่สังเกตเห็นไหมครับสิ่งที่ผมเรียกว่าทำไมมันถึงมีความว่าบิ๊กไบค์นะส่วนสูงผม168เนี่ยถ้าเป็นรถ100 กว่าซีซีส้นเท้าผมจะถึงพื้นแบบสบายได้ก่อนไหมครับเห็นไหมแต่ตัวนี้ยังมีคำว่าขย่งนิดนึงเพราะมันยังเป็นส่วนสูงที่รู้สึกว่าเอาง่ายถ้าเกิดเราลองไปคล่อม Z250 ธรรมดาหรือความสูงประมาณนี้เลยแต่ตัวนี้มันจะมีจุดหนึ่งที่คนอาจจะเรียกว่ามันด้อยกว่าตัวรุ่นพี่อย่าง Z250 หรือ Z300 หน่อยคือมันเป็นรถแค่มีสูบเดียวถ้าในตระกูล Z250 ธรรมดา Z300 ธรรมดาจะเป็นรถ2สูบเรียงวาล์วเข้าเหวี่ยง180นะครับแต่เจ้านี้ก็คือสูบเดียวอารมณ์ก็เหมือนรถ 125cc บ้านเราแหละเพียงแต่โอเคมันได้คำว่าลูกสูบที่มีความจุกระบอกสูบ 250cc นะครับความจุกระบอกสูบก็รู้สึกว่ามันเยอะขึ้นมานะครับเมื่อเทียบกับรถตลาดรถทั่วไปนะครับแต่โอเคมันจะมี2โจทย์นะครับ2โจทย์ที่ว่าระหว่างตัวนี้กับ Z300 เล่นตัวไหนดีอย่างที่ผมบอกถ้างบถึงนะครับแนะนำเล่น Z300 ไปเลยเพราะว่าโอเคด้วยคำว่า2สูบเรียง 300cc มี Slipper Clutch มี ABS ปกติแต่มันจะมีอีกโจทย์หนึ่งนะครับที่คนมักจะถามคือระหว่าง Z250SL กับ Z250 ธรรมดาตัวไหนน่าเล่นกว่ากันถามว่าโอเคถ้ามองในตัว Z250 ธรรมดาสิ่งที่มันเด่นกว่าเจ้านี่มีอย่างเดียวเลยคือมี2สูบเรียงนะครับแต่ถามว่านอกนั้นเนี่ยพูดถึงออปชั่นติดรถเนี่ยอยากบอกว่า Z250SL หลายๆอย่างมีจุดที่ดีกว่า Z250 ธรรมดา1ปีรถใหม่กว่า
ในขณะที่ Z250 SL เกิดมา Z250 ธรรมดาเลิกผลิตไปแล้วเป็น Z300 เรียบร้อยแล้วตัวรถมีระบบเบรก ABS เป็นมาตรฐานนะครับสังเกตที่ล้อหน้านะครับมีเซ็นเซอร์จับความเร็วที่ล้อหน้าและล้อหลังปกตินั่นแปลว่ารถมี ABS นะครับเราพูดถึงขนาดไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นข้อดีหรือข้อด้อยนะครับซึ่งผมลองคล่อมเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเพียวกว่าตระกูล Z250 ธรรมดาหรือ Z300 ธรรมดาเยอะพอสมควรนะครับเหมือนจะหนากว่าพวกรถ100 กว่าซีซีนิดนึงนะครับแต่มัน250ซีซีนะครับก็ถือว่าเมื่อเทียบกับอย่างที่ผมบอกนะครับในราคาถ้าเกิดดูในราคารถมือ2เนี่ย250ธรรมดา250 SL ราคาใกล้เคียงกันมากในตลาดมือ2นะครับแต่ผมว่ามองว่าถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสเรื่อง2สูบเรียงนะเจ้านี่เด่นกว่าทุกจุดนะครับแม่ไอติมมาอีกแล้ว มาดูกันที่ตัวรถนะครับเฟรมเนี่ยที่ผมชอบมากเลยเฟรมเป็นระบบเฟรมถักนะครับในยุคของ250ธรรมดายังไม่ได้เป็นเฟรมถักนะครับยังเป็นเฟรมแบบเฟรมเหล็กธรรมดาที่ดูแล้วแบบผมว่าดีไซน์ในเฟรมถักมันดูแล้วสวยกว่านะครับแล้วก็มาดูที่ช่วงล่างนะครับโชคหน้าเป็นเทเลสโคปิกธรรมดาก็ไม่ได้แปลกอะไรมากนะครับปั๊มเบรกเป็น2 พอร์ตนะครับมีจานดิสแค่ฝั่งเดียวมีระบบเบรก ABS เป็นมาตรฐานนะครับอย่างที่แจ้งไปส่วนล้อหลังปั๊มเบรก2 พอร์ตเหมือนกัน2 พอร์ตเหมือนกันครับในรถส่วนใหญ่เราจะเห็นเบรกหลังมักจะเป็นพอร์ตเดียวแต่อาจจะเป็นพอร์ตโตหน่อยแต่ตรงนี้เป็น2 พอร์ตเล็กนะครับก็ถือว่าโอเคก็แปลกกว่าเขาหน่อยนะครับจานดิสมีฝั่งเดียวเหมือนกันนอกนั้นโดยรวมเนี่ยผมว่าก็ยังคงมีความคล้ายนะครับดีไซน์ภายนอกเนี่ยมองเผินๆมันเหมือนมันมีกลิ่นอายของคำว่า Z เลยแหละด้วยมีเขาเรียกกระบังเครื่องนะครับกระบังเครื่องฝั่งนี้ทั้งซ้ายขวาเนี่ยโอเคในตัว Z250 Z300 Z800 Z900 รวมถึง Z1000 เนี่ยตระกูลแรดทั้งหลายเนี่ยจะมีเจ้านี่แหละบ่งบอกความเป็นแรดพอสมควรนะครับในซีรีส์ของ Kawasaki มาดูในจุดต่อมานะครับขอเสริมจุดนี้นิดนึงคนซ้อนหลายคนมีเม้นต์เข้ามานะครับบอกว่าไม่มีรีวิวในส่วนของคนซ้อนเลยว่าคนซ้อนจะนั่งท่านั่งเป็นไงเดี๋ยวผมจะซ้อนให้ดูโดยที่ไม่มีคนขับนะครับแม่เสียวดีจริงๆถ้านั่งคนซ้อนก็รู้สึกว่าไม่ได้สูงมากนะครับถ้าเทียบกับคำว่าบิ๊กไบค์ในหลายๆรุ่นแต่ผมว่าตำแหน่งคนซ้อนเนี่ยมันเป็นเบาะ2 ตอนก็จริงแต่ยังรู้สึกว่าไม่เสียวเท่ากับตัวรุ่นพี่นะครับอารมณ์ถ้าเทียบกับคำรุ่นพี่คือหมายถึง Z800 นะครับแต่พูดถึงในตัว Z250 Z300 เนี่ยฟีลลิ่งของคนซ้อนนี่อารมณ์เดียวกันเลยเบาะเล็กๆนี้เหมือนกันถ้านั่งของคนซ้อนนะครับในตระกูล Z ยังคงเป็นอารมณ์แบบโอบเอวได้อยู่แต่โอเคถ้าเป็นตระกูลนินจาที่เป็นทรงสปอร์ตเนี่ยถ้านั่งคนขับจะเป็นหมอบอาจจะต้องใช้ระบบยันถังช่วยอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าหน้าคนขับจะอยู่นี้ทำให้เราโอบเอวอาจจะลำบากแต่จริงๆมันก็ไม่ได้หมอบมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังพอโอบเอวได้อยู่แหละไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็อันนี้คือในมุมของคนซ้อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมเบิ้ลเครื่องให้ฟังหน่อยดีกว่าคำว่า1 สูบลูกโตมันเป็นยังไงนะครับ250 cc ถามว่าเสียงมันก็เหมือนรถสูบเดียวทั่วไปแหละครับเพียงแต่ณความถี่ของเสียงที่มันเปล่งออกมาในถ้อยเสียงน่ะเมื่อเทียบกับตระกูล2 สูบเรียงนะครับโอเค2 สูบเรียงอาจจะรู้สึกว่ามีความถี่ที่มันถี่กว่าตุ๊บๆตาที่อาจจะรู้สึกสะดุดกว่านิดนึงด้วยไซเคิลของรถสูบเดียวมันจุดระเบิดทุก720องศานะครับมันก็มีความสมูทที่ต่อเนื่องกันอยู่แต่ก็เป็นตุ๊บๆตาแบบเป็นเสียงที่คุ้นเคยแล้วล่ะอันนี้ขอไม่พูดอะไรมากนะครับแล้วมาดูกันส่วนเรือนไม้นะครับเรือนไม้เนี่ยโอเคจุดนี้อีกจุดหนึ่งที่ถ้าเกิดเทียบกับตระกูลรุ่นพี่อย่างในตัว Z250 กับ Z300 อ่ะอันนี้อาจจะดูรู้สึกว่ามันเรียบเกินไปหน่อยมันเป็นแผงดิจิตอลแบบทั้งแผงเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดในตัวตระกูล Z300 เนี่ยมันยังมีอารมณ์แบบเข็มกวาดไมค์อะไรให้เราเห็นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรียบๆเลยด้านบนจะเป็นวัดรอบนะครับแรงม้าสูงสุดมาที่30ตัวนะที่ประมาณ10,000 รอบนะครับแล้วก็ความเร็วดิจิตอลมีเกณฑ์น้ำมันนะครับระดับเกณฑ์น้ำมันอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็มีอันนี้ total ทิปจับไมค์ทั้งหมดนะครับแล้วก็จับกดพวกทิป A ทิป B นะครับเนี่ยกดที่ปุ่มนี้มันก็จะเป็นทิป A ทิป B แล้วก็นาฬิกาแล้วก็มีบอกด้วยว่าเป็น Kawasaki หมดละแล้วนอกนั้นก็เป็นพวกไฟเกียร์ว่างนะครับไฟสูงไฟเลี้ยวทั่วไปนะครับรวมถึงไฟ ABS อันนี้เงื่อนไขคือเหมือนใน Big Bike ปกตินะครับคือต้องออกตัวไปก่อนล้อเซ็นเซอร์หมุนความเร็วเท่ากันล้อหน้าล้อหลังหมุนความเร็วเท่ากันมันก็ไฟมันก็จะดับไปนะครับถ้าไม่ดับแปลว่าเซ็นเซอร์มีปัญหาก็วันนี้โดยประมาณนะครับพามาชมกับในตัว Kawasaki Z250 SL ถือเป็นคลิปแรกที่ผมเคยทำในรถรุ่นนี้เลยแล้วกันสำหรับเรื่องราคานะครับอยากบอกว่าราคาเบามือ2 7,000
อยากรู้ว่าตัวเลขเท่าไหร่เป๊ะๆเท่าไหร่เข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย www.dbigbike.com นะครับหากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับเหมือนเดิมสำหรับท่านใดที่ขี่รถรุ่นนี้อยู่หรืออยากจะแชร์ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาแบ่งปันข้อมูลให้ทุกคนได้ทราบใต้คอมเมนต์ใน YouTube Channel นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe YouTube Channel D Big Bike ด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับเพราะว่าผมจะลงคลิปใหม่เป็นประจำแต่ไม่เป็นเวลานะครับการที่กดสั่นกระดิ่งมันจะมีแจ้งเตือนเข้ามือถือเลยจะได้ไม่พลาดกันในคลิปต่อๆไปนะครับยังไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับขอบคุณมากครับขับขี่ปลอดภัยครับสวัสดีครับกับ Z2 กับ Z3 หรือ 250 SL คันข้างหน้าเนี่ยนะครับมีทั้ง Ninja 250 SL รวมถึง Z2 แม็กเสียงสายพานอีกเอามาให้อยากและจากไปก่อนสำหรับคนที่อยากดูรถรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมขอดูเช็คฟีดแบ็กก่อนแล้วกันง่ายๆนะครับในคลิป 250 SL นี้พิมพ์คำว่าอยากดู R6 จังฮู้ใต้คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวโอเคถ้าเยอะจริงๆเดี๋ยวผมจัดให้นะครับแต่ถ้าไม่มีคู่อะครับ ไม่มีผู้ไม่นับ